วันนี้มีเมนูปูจ๋าหมูสับปั้นก้อนทอดมาฝากกันค่ะวิธีทำเริ่มจากการหมักหมู ไข่ไก่ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว รากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกหลังจากนั้นพักทิ้งไว้ 15 นาทีพอน้ำมันเริ่มร้อนก็ปั้นให้เป็นก้อนวงรี แล้วนำลงไปทอดในน้ำมันจนหมูสุกเมื่อเสร็จแล้วก็ตักขึ้นแล้วจัดเสิร์ฟให้เป็นรูปปูจ๋าน่ารักได้เลยค่ะ